ตรวจ DNA ค่ะเคยคิดว่าโลกมันไม่ยุติธรรมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โลกไม่ยุติธรรมหรอกแต่ทุกอย่างมันมีคำตอบค่ะได้ปะวะ ชุดตรวจ DNA นะคะมาแจกทั้งหมด2ชุดเราเป็นคนที่แบบรับลดค่อนข้างง่ายก็ขาดวิตามินดีกันมันก็เลยส่งผลต่ออารมณ์เพิ่งรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันแต่ว่าจริงๆเนี่ยเฟิร์นมีความแบบเชื้อสายไทยน้อยมากเลยหรอมีความเสี่ยงในการสร้างเซลลูไลท์สูงมันมาจากจีนเรานี่เองนะคะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ By Voyage นะคะทุกคนคะจะบอกว่าวันนี้เฟิร์นมาพร้อมกับสาระแต่ฟังแค่นี้ก็คืออย่าเพิ่งปิดหนีค่ะจะบอกว่าจะเล่าให้ฟังแบบไม่น่าเบื่อนะแล้วมันเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนรู้จริงๆเพราะมันมีประโยชน์มากๆค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มาแค่เล่าอย่างเดียวนะคะแต่เรามีของมาแจกด้วยแล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้วยก็เลยบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งปิดหนีค่ะมาฟังกันดีกว่าเรื่องมีประโยชน์แบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดจะชวนทุกคนตรวจ DNA ค่ะตอนแรกตั้งใจไว้ว่าเราจะบอกทุกคนว่า DNA เนี่ยมันคืออะไรมันมีที่มายังไงส่วนประกอบคืออะไรแต่แบบพออ่านเองแล้วรู้สึกว่ามันยากมากคือมันมีคำศัพท์ที่เราไม่คุ้นเคยเต็มไปหมดเลยนะคะอย่างเช่นคำว่า nucleotide นิวเคลียสคือเรื่องอวัยวะไซโตพลาสซึมนิวเคลียโทด์เบสอะดีนีนิวเคลียโทด์ที่มีเบสไทมีนิวเคลียเพราะฉะนั้นนะคะเฟิร์นจะไม่บอกว่า DNA เนี่ยมันคืออะไรมีส่วนผสมยังไงแต่เฟิร์นจะบอกว่า DNA เป็นรหัสของชีวิตเป็นองค์ประกอบที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกจะต้องมีแล้วก็เป็นคำตอบว่าทำไมสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะถึงได้ต่างกันไม่ต้องเอาแบบว่าคนกับแมวคนกับคนเนี่ยมนุษย์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเขามี DNA มีพันธุกรรมอะไรที่แตกต่างกันนะคะสังเกตว่าทำไมบางคนกินแล้วแบบอ้วนง่ายมากเลยอย่างฉันเนี่ยฉันกินอะไรนี้เดี๋ยวฉันก็อ้วนแล้วอย่างบางคนคือแบบกินก็เยอะออกกำลังกายก็ไม่ออกแต่ทำไมถึงผอมคือไม่เข้าใจมันแบบเคยคิดว่าโลกมันไม่ยุติธรรมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โลกไม่ยุติธรรมหรอกแต่ทุกอย่างมันมีคำตอบค่ะสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างเหล่านี้นะคะก็เพราะว่าพันธุกรรมแล้วก็พฤติกรรมด้วยแต่พฤติกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้เองได้หรือแบบให้คนใกล้ตัวคอยบอกเราได้ใช่ไหมแต่พันธุกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้เองได้ถ้าไม่ตรวจค่ะเฟิร์นมีชุดตรวจนะคะเป็นชุดคิดของนี่เลยค่ะ Circle DNA จะสามารถหาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตัวเรานะคะแบบเฉพาะเจาะจงตรวจได้ถึง500รายการแม่นยำถึง 99.99% ข้างหลังเขามีบอกอยู่ว่าตรวจอะไรได้บ้างมีตรวจเกี่ยวกับ diet report เฟิร์นเป็นคนที่พยายามลดความอ้วนหลายครั้งมากแล้วก็แบบสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างคือจริงๆแล้วจะบอกว่าการลดความอ้วนหรือการดูแลรูปร่างนะคะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันคือมันไม่ใช่ว่าแบบเราเห็นคนนึงใช้วิธีนี้แล้วเราใช้แล้วมันจะได้ผลเหมือนกันไม่จำเป็นค่ะคือเราต้องรู้จักร่างกายของเราซึ่งบางทีนั่นแหละมันก็คือต้องตรวจไงเพราะมันเป็นเรื่องภายในที่เราไม่สามารถรู้เองได้แล้วก็มี cancer ค่ะเราสามารถตรวจหามะเร็งได้ด้วยหรือแบบเชื้อหรือความน่าจะเป็นที่จะเกิดมะเร็งกับเรานะคะคือเอาจริงๆมันเยอะมากๆเลยนะคะ Circle DNA นะคะข้อดีเนี่ยก็คือเขาจะมีบริการเสริมที่จะเป็นให้เราสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านพันธุกรรมนะคะฟรี2ครั้งแล้วเขาก็จะส่งชุดคิดนี้มาให้ถึงบ้านเลยนะคะแล้วก็ตอนที่เราตรวจเสร็จเราต้องส่งกลับไป lab ใช่ไหมเขาก็จะมารับถึงบ้านเลยค่ะก่อนที่จะตรวจเนี่ยเราจะต้องโหลดแอปที่ชื่อ Circle DNA ด้วยนะคะเฟิร์นทำจนถึงหน้าที่ต้องสแกน QR code แล้วนะคะ QR code เนี่ยมันอยู่ในกล่องเนาะเก็บทุกอย่างไว้ด้วยนะคะทุกคนจะบอกว่าเราต้องส่งกลับไปตรวจนะคะเปิดมาเจอสิ่งนี้นะคะหลอดฟ้าๆนี้แล้วก็จะมีบาร์โค้ดตรงนี้นะคะก่อนตรวจเนี่ยนะคะเราห้ามรับประทานอาหารน้ำดื่มห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่เป็นเวลา30 นาทีเห็นอันนี้ไหมคะจะเป็นแท่งสำลีนะคะข้อระวังของขั้นตอนนี้ก็คือห้ามเราไปโดนหัวสำลีเด็ดขาดนะคะใช้ปลายสำลีถูที่กระพุ้งแก้มเรานะคะข้างละ10 ครั้งทำทั้ง2ข้างนะได้ปะวะ พอเสร็จแล้วนะคะเราเอาหลอดที่เราสแกนบาร์โค้ดนะคะเปิดฝาข้างในมีน้ำนะคะอย่าให้หกนะเอาด้านสำลีเนี่ยลงอย่างนี้เห็นสีแดงๆไหมมันจะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดีก็ให้เราหักครึ่งนะคะปิดให้สนิทนะคะเขย่านะคะ10 ครั้งเผื่อครั้งแรกไม่นับ ชั้นล่างสุดเนี่ยเขาจะมีนี่ให้เราเอาหลอดใส่แผ่นนี้แล้วก็ข้างในมันจะมีแผ่นดูดซับอันนี้ก็อย่ามือบอนออกนะคะอย่าลืมนะทุกคนสิ่งที่สำคัญมากๆคืออย่าลืมสแกนบาร์โค้ดนะคะไม่งั้นคือตัวแอปก็จะไม่รู้เลยนะว่า
อันไหนเป็นของเราเขาก็จะติดตามผลไม่ได้กลับใส่กล่องเดิมนะคะตอนส่งเขาจะให้เป็นถุงมานะคะเพื่อส่งกลับนะคะก็อย่าลืมเก็บถุงนั้นไว้ด้วยนะคะเอาเขาเนี่ยกลับส่งแลบให้ไวที่สุดเพื่อให้ผลออกมาแม่นยำที่สุดนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอผลออกแล้วนะคะเฟิร์นจะมาอ่านค่าผลของเฟิร์นให้ทุกคนฟังกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะแจกชุดตรวจนี้ด้วยมีตั้ง2รางวัลนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะทุกคนค่ะในที่สุดผลตรวจก็ออกแล้วค่ะอยู่ในแอป DNA แล้วนะคะมาเล่าผลตรวจให้ฟังแต่ว่าคงไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่าคือรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะพยายามมาสรุปให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะหัวข้อไดเอทนะคะตารางข้างบนเนี้ยคือเขาจะพูดถึงdiet type ที่เหมาะกับเราที่สุดนะซึ่งมันจะมีทั้งหมด4ประเภทค่ะก็คือ low carb low fat Mediterranean แล้วก็ healthy balance นะคะแต่ละคนเขาก็จะมีเวของการไดเอทที่เหมาะกับเขาที่มันแบบแตกต่างกันเนาะเฟิร์นเนี่ยอยู่ในหมวด healthy balance ค่ะเราจะต้องกินผักกินอะไรเยอะๆซึ่งบอกเลยว่าปกติเฟิร์นเป็นคนที่กินผักน้อยเราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณผักในแบบแต่ละมื้ออาหารของเราให้มากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้การไดเอทของเราได้ผลนะยังจะมีอีกหลายหัวข้อเลยว่าเราอะเซนซิทีฟต่ออะไรบ้างคือแบบความไวต่อแบบสิ่งนั้นนะเนาะก็จะมีแอลกอฮอล์คาเฟอีนแฟตคาร์โบไฮเดรตsalt lactose spice taste sweet tooth ของเฟิร์นอะจริงๆหลายๆอย่างก็เป็น normal sensitivity แหละอย่างเช่นพวกคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังได้ normal sensitivity คือถ้าเป็น higher sensitivity หรือว่าความไวต่อคาเฟอีนค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะทำให้เรามีเหมือนกับว่าความใจเต้นหลังดื่มคาเฟอีนแล้วก็จะมี sleep problems นะคะหรือว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับด้านการนอนหลับหลังจากที่ดื่มคาเฟอีนแต่โชคดีมากๆที่เฟิร์นอะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ salt sensitivity เนี่ยได้ higher sensitivity ค่ะเขาบอกว่าเราอะมีแนวโน้มที่จะไวต่อเกลือมากซึ่งมันจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นบ้านเฟิร์นอะกินเค็ม ต้องกลับไปบอกที่บ้านว่าเราลดจำนวนความเค็มหรือเกลือลงดีไหมคะคือต้องบอกก่อนว่าเจเนติกหรือพันธุกรรมเนี่ยมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดก็จริงแต่มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่เป็นพันธุกรรมเราเนี่ยมันจะแสดงผลออกมาแน่นอนบางอย่างที่มันเป็นยีนมันอาจจะอยู่ในร่างกายเราไม่เคยแสดงผลออกมาเลยตลอดชีวิตก็เป็นไปได้หรือว่าบางอย่างถ้ามีตัวกระตุ้นถึงจะแสดงออกมามากน้อยอันนี้ก็คือมันแล้วแต่หลายๆอย่างมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เรารู้เรื่องเกี่ยวกับจีนหรือเจเนติกของเราเนี่ยข้อดีคือการกันให้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ไม่ต้องไปแพนิคว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าพันธุกรรมจะมีแบบนั้นแบบนี้อันนี้คือไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะคะมี spice sensitivity นะคะก็คือแบบเหมือนกับไวต่อเรื่องความเผ็ดซึ่งอันนี้จริงเลยเพราะเป็นคนแบบนิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อยเผ็ด taste sensitivity นะคะ super taster ไวต่อแบบรสชาตินะคะคือเฟิร์นเป็นคนที่มีนิสัยกินแบบไม่ปรุงเรารู้สึกว่าเราอาจจะได้รับรสของอาหารนั้นๆโดยที่มันไม่ต้องปรุงบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจืดไปแต่เรารู้สึกว่ามันมีรสชาติแล้วนะมันไม่เห็นจะจืดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะว่าด้วย DNA ของเราเป็นคนที่แบบรับรสค่อนข้างง่ายหัวข้อต่อมานะคะก็คือเรื่อง nutrition นะคะโภชนาการอาหารค่ะจะมีหลายอย่างมากๆอย่างเช่น antioxidant แคลเซียมไอโอดีนแมกนีเซียมโอเมก้า 3 วิตามิน A วิตามิน B วิตามินนู่นนี่นั่นคือมีครบหมดเลยสิ่งที่เฟิร์นขาดในหัวข้อนี้นะคะก็คือวิตามิน B12 วิตามิน B6 แล้วก็วิตามิน D นะคะคือวิตามิน D เนี่ยคนอาจจะคิดว่าอ๋อวิตามิน D มาจากแดดไงโอ้โหเมืองไทยเราเจอแดดแรงอยู่แล้วจะขาดวิตามิน D กันได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มันเพราะว่าแดดของประเทศเรามันแรงมากๆนะมันเลยทำให้เราเนี่ยหลีกหนีแดดใช่ไหมพอเราแบบไม่ค่อยอยากจะเจอแดดเพราะว่ามันร้อนมากๆนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยขาดวิตามิน D นะซึ่งคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิตามิน D มันส่งผลหลายอย่างมากๆเลยนะคะการดูดซึมแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรงช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะแต่สิ่งที่เฟิร์นอยากจะพูดถึงวันนี้มันเป็นสิ่งที่เฟิร์นเพิ่งรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันนะคะก็คือวิตามิน D เนี่ยมีผลต่อเรื่องอารมณ์เรื่องความเครียดด้วยค่ะวิตามิน D ช่วยให้สมองหลั่งสารเซโรโทนินมากขึ้นที่จะมีผลช่วยลดความเครียดและภาวะซึมเศร้านะคะสังเกตไหมว่าทำไมในต่างประ
ประเทศเนี่ยเขาถึงเป็น depressed หรือว่าซึมเศร้ากันเยอะในช่วงหน้าหนาวนะคะก็เพราะว่าหน้าหนาวของเขาเนี่ยคือแดดมันแทบไม่ออกในช่วงหน้าหนาวของต่างประเทศเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่ครึ้มทั้งวันทั้งคืนวันไหนแดดออกวันนั้นคือเป็นแบบ good day ของเขามากนะคะซึ่งพอมันไม่มีแดดออกอ่ะคนก็ขาดวิตามินดีกันมันก็เลยส่งผลต่ออารมณ์ความเครียดนะคะ stress depression ต่างๆนะคะในอาหารเนี่ยนะคะวิตามินดีจะพบในปลาที่มีไขมันสูงอย่างเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาทูปลาซาร์ดีนไข่หรือบางทีเราก็อาจจะต้องหาพวกอาหารเสริมที่มีวิตามินดีด้วยนะคะหัวข้อต่อมานะคะก็คือเรื่อง well-being นะคะอันเนี้ยของเฟิร์นได้ normal ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เจาะลึกในหัวข้อนี้เพราะหัวข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมความหิวนะคะแร่ธาตุในกระดูกการอักเสบของร่างกายความอายุยืนนะคะ metabolism response แล้วก็เป็นคนที่ไวต่อแบบยุงหรือเปล่านะคะไปต่อที่หัวข้อต่อไปดีกว่า stress and sleep นะคะค่อนข้างจะได้เป็น average เกือบทุกอย่างเป็นคน deep sleeper นะคะก็คือถือว่าเป็นคนที่นอนหลับลึก sleep movement ก็คือแบบเป็นคนนอนดิ้นแค่ไหนแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงต่อโรคอ้วนที่เกิดจากความเครียดนะคะ stress tolerance นะคะเขาบอกว่าจากพันธุกรรมแล้วเนี่ยคุณมีความเป็นนักรบที่อดทนต่อความเครียดสูงกว่าและรู้สึกสงบอย่างแรงกล้าเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคคือจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่จัดการกับความเครียดไม่ได้ แต่ก็อย่างที่เฟิร์นบอกไว้ตั้งแต่แรกเนาะว่าสิ่งที่มันมาจากเจเนติกหรือพันธุกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ 100% หรือแน่นอนเสมอไปมันเป็นเหมือนสารตั้งต้นของเราเท่านั้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราเป็นคนยังไงตอบสนองต่อสิ่งต่างๆยังไงอ่ะแวดล้อมการเติบโตหรือว่าประสบการณ์ชีวิตหรือวิธีการใช้ชีวิตหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นส่วนประกอบใหญ่ๆที่ drive ให้เราเป็นแบบไหนมากกว่าหัวข้อต่อไปนะคะคือเรื่องของ pollution นะคะพวกมลพิษต่างๆซึ่งแบบเข้าไปแล้วอ่ะเป็น higher sensitivity แบบ4หัวข้อจากทั้งหมด5หัวข้อนะคะคือเป็นคนแพ้นู่นแพ้นี่เยอะมากซึ่งก็จริงเพราะว่าอย่างแบบฝุ่นอย่างเงี้ยก็ขึ้น higher sensitivity เป็นคนที่แพ้ฝุ่นมากๆนะคะแล้วก็ environmental pollution เนี่ยก็คือพวก pollution หรือมลพิษเป็นคนที่แพ้ง่ายจริง second hand smoke sensitivity นะคะก็เป็นคนที่แพ้พวกควันบุหรี่ก็จริงหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของสกินหรือว่าผิวหนังนะคะเป็นคนที่มีจีนของผิวหนังที่จะแบบดูค่อนข้างเด็กนะคะความเสี่ยงต่อการเกิดสิวของเฟิร์นขึ้นว่า high ซึ่งก็จริงค่ะมีอีกหลายอย่างเลยมีความเสี่ยงในการสร้างเซลลูไลท์สูงมันมาจากจีนเรานี่เองนะคะที่ผ่านมาทั้งหมดคือหัวข้อไดเอทอย่างเดียวนะนอกจากไดเอทยังมีหัวข้ออื่นอีกนะคะอย่างเช่น talent and sport นะคะคือเราเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหนนะพูดไม่หมดจริงๆอ่ะไม่งั้นต้องใช้เวลาเป็นวันจริงๆนะหัวข้อต่อมานะคะคือ success trait นะคะ success trait เนี่ยจะมีเรื่องของ IQ EQ AQ creativity หรือว่าความสร้างสรรค์นะคะ educational attainment information processing power language ability mathematics skill นะคะ memory skill นะคะซึ่งของเฟิร์นนะที่แบบดูดีหน่อยเนี่ยก็จะเป็น IQ ขึ้นว่าเป็น gifted เลยนะคะทุกคนเฮ้ย EQ เนี่ยอยู่ที่ excellence นะคะหัวข้อต่อไปนะคะเรื่อง music and dance อันนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเพราะว่ามันมีแค่ dancing ability กับ musical ability นะคะเกี่ยวกับสกิลการร้องและเต้นให้ทายว่าของเฟิร์นนะคะได้ไรระหว่าง normal กับ gifted ตอบมา1 2 3เฉลย normal ค่ะ ไม่จริงหรอกเฟิร์นต้องมีสกิลด้านนี้แน่ๆแต่มันอาจจะเป็นแบบพรสวรรค์ที่แฝงตัวอยู่ที่ตอนนี้ก็ยังไม่โผล่ออกมานะคะมันอาจจะแฝงลึกไปหน่อยหัวข้อนี้เนี่ยจะดูบรรพบุรุษว่าเรานะคะมีเชื้อสายมาจากไหนอะไรยังไงบ้างนะคะของเฟิร์นเนี่ย87กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะมาจาก East Asian มาจาก Chinese ซะ87%นอกนั้นก็จะมีอยู่ที่ Southeast Asian นะคะอีก 11.8% แปลว่าจริงๆเนี่ยเฟิร์นมีความแบบเชื้อสายไทยน้อยมากเลยเหรอเฟิร์นมีเชื้อแอฟริกันด้วยนะคะ 0.49% นะคะหัวข้อต่อมาอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็น family planning ค่ะเขาบอกว่าแบบเหมือนเป็นการที่เราจะได้รู้ก่อนว่าเราเนี่ยมี genetic condition อะไรนะคะที่จะส่งต่อให้ลูกเราได้หมายถึงว่าในทาง genetic เนี่ยเรามีและเราอาจจะส่งต่อได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง
เกิดสิ่งนั้นขึ้นนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างนึงนะคะคือเขาตรวจไปได้ถึง cancer risk เลยหรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งนะคะซึ่งเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็จะมีมะเร็งหลายๆอย่างมะเร็งสมองมะเร็งหน้าอกนะคะสำหรับผู้หญิงเนาะเกือบทุกอวัยวะที่เป็นมะเร็งได้ก็คือมีอยู่ในนี้หมดเลยนะคะอย่างที่เราเน้นย้ำกันมาตลอดทั้งคลิปว่าพันธุกรรมมีส่วนเป็นสารตั้งต้นของเรานะคะที่ถ้ามีอะไรไปกระตุ้นเขาก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเกิดขึ้นและไม่ได้แปลว่าถ้าเราไม่มีจีนก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เป็นนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกินการนอนสภาพแวดล้อมต่างๆของเราเนี่ยทุกอย่างมันมีผลหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งประมาทว่าฉันไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งแปลว่าฉันจะไม่เป็นมะเร็งอันนี้คือไม่ใช่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอ่านผลตรวจจากชุดตรวจ DNA นะคะที่ทุกคนได้ฟังวันนี้เนี่ยเป็นส่วนแบบเล็กมากๆน้อยมากๆที่เฟิร์นเลือกคัดมาพูดนะคะจริงๆแล้วยังตรวจได้อีกหลายอย่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองนะคะก็แนะนำว่าให้ไปตรวจซะค่ะและเฟิร์นจะมีชุดตรวจ DNA นะคะมาแจกทั้งหมด2ชุดด้วยกันค่ะส่วนกติกานะคะก็ให้อ่านได้ที่แคปชั่นเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะบอกทั้งกติกาแล้วก็วันที่ประกาศผลให้ทุกคนได้รู้กันสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ทาง Facebook นะคะถ้าเกิดว่าดูผ่าน YouTube อยู่ก็ไปเล่นกิจกรรมใน Facebook Fanpage by Voyage ต่อด้วยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะไปแล้วนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย